ก็มาดูภายในของ New Accord ใช่ไหมคะ New Accord ซึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น 1.5 เทอร์โบ โอ้มันหรูหรามากเลยอะพี่ ก็ได้ลองสัมผัสแบบเต็มวันนี้รถเพิ่งมาเมื่อเช้านี่เองโอเค เดี๋ยวเราจะลองขับกันไปดูว่า มีฟังก์ชันอะไรที่ น่าสนใจบ้างใช่ไหม น่าสนใจแน่นอน มี Engine Remote Start ด้วยอ่ะ เก๋ไก๋ ก็ดูหรูหรานะ มีไดเวอร์ 1 ไดเวอร์ 2 แผงคอนโซลเป็นลายไม้ด้วย หน้าจอใหม่สวยงามดูมีสมัยโฉบเฉี่ยวมาก ดูเป็นสไตล์ยุโรป เดี๋ยวเราเก็บขาดก่อนเพื่อความปลอดภัยระบบจะได้ทำอย่างสมบูรณ์ จะดูแผงลายไม้ก่อน ไม่มากตัวแล้วนะครับ ขับง่ายนะดูแล้ว บนพวงมาลัยก็ดูแบบฟังก์ชันเยอะมา ติด ก ฟังก์ เล ชัน ย เยอะ อ่ะ เยอะผม โอ้ นี่ก็จะไปแบบเบาๆก่อนเพราะว่าเทสแรงไปอันตราย หัวเกียร์ดีกระชับเลยอ่ะ คือเบาะนี่มันดูแบบกระชับอะดูสปอร์ตอะดูกระชับดูสปอร์ตแล้วนั่งสบายนั่งสบายความรู้สึกความนุ่มนะต้องบอกว่านุ่มเงียบนี่ได้ยินเฉพาะเสียงแอร์ ใช่เลยค่ะ ถ้าเราปิดแอร์นี่ก็จะเงียบมากโอ้ มีสีด้วยเหอะดู มีวงแหวนมีริงด้วย เห็นไหมเห็นสีไหม เยี่ยม เปลี่ยนสีได้อ่ะ สามารถปรับสีได้เราลองเทสระบบนิดนึงก่อนที่มานะของที่น่าใช้ร้านที่ ฟังเครื่องเสียงไหม เครื่องเสียงเราลองเทสเครื่องเสียงดูปรับที่หน้าจอก็ FM ก็ง่ายมันก็ง่ายดีนะคือมันตั้งขึ้นมาเลย ที่มันสัมผัสง่ายมาก เป็นแบบสไตล์แท็บเล็ตเลย กรุณาคาดเข็ม แล้วถึงการเตือนนะผู้โดยสารมีการเตือนนะระบบดีมากนะเราจะลงวนสักหนึ่งรอบก่อนนะ ได้เลยค่ะ รถวันนี้ที่เราทำการรีวิวจะเป็นรถทดลองขับนะคะ ไม่ใช่รถของคุณลูกค้านะคะ อันเนี้ยมั่นใจได้นะคะ ชอบมาก ขออนุญาตดูช่วงขานิดนึงนะคะ ค่ะเล่าละคะ โอ้เป็นไงคะโล่งๆเลยนะคะ ไม่ เหลือ ติด เยอะมาก จะบอกว่าข้างหน้ายังโล่งข้างหลัง ก็โล่งนะคะ คือสามารถนั่งได้สบายมากเลยแล้วจะบอกว่าตอนนี้เสียงในรถคือเงียบมาก ปกติเป็นดังฟรุบนะ ท่านใดที่ต้องการรถแบบว่าภายในเงียบนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่จัดเต็มมานะคะ ตัวนี้ All New Accord นะคะของตัว 1.5 Turbo นะคะ ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเช่นกันนะคะ แล้วราคาเริ่มต้นไม่สูงด้วยราคาเริ่มต้นเท่าไหร่นะคะพี่จิ๊บ ร้าน475 อ๋อโอเค Horn Mass dance drama, including events to honor individuals and อันนี้คือเครื่องเสียง organizations เดิม who ๆเลยนะ advance เดิม แล้วก็ยังไม่ได้ปรับความคุ้มความอะไรนะคะอันนี้คือสแตนดาร์ดของโรงงานเลยนะขาดพรีเมียมแน่นอน government has high อัน hopes นี้ for the ให้ดูว่า อ้าวมีเลนวอช เลน ด้ วอ ว ช ย เลนวอชทำงานนะ entire industry to higher international เป็น standards. กล้องข้างกระจกมองข้างด้านซ้ายด้านเดียว เพราะว่ามันเป็นจุดที่เป็นจุดอับนะคะ ใช่หรือถ้าเราไม่เลี้ยวเนี่ยเราอยากจะเช็คตรงจุดอับด้านข้างก็ได้ด้วยการที่กดที่ปลายก้านนั่นเองแล้วก็เห็นแล้วมีรถด้านข้างมีสิ่งกีดขวางอะไรแบบเนี้ย เนี่ยจะสังเกตเลยนะ อันนี้วนหลายรอบแล้ว แต่ว่าเสียงหนึ่งที่คุณลูกค้าจะสังเกตเลยจะมีแค่เสียงเซลล์ อันนี้มีเสียงเครื่องเสียง แต่เสียงภายนอกตัวรถเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะดังนั้นเงียบมาก อันนี้เรากำลังเปิดฟังก์ชันที่เป็นลินวอชอยู่มันจะปิดแล้วนะ จ้ะ โอเคมันก็มาสู่หน้าจอใหม่ เลิศอ่ะ เราลองเทสเบรกโฮกันไหมครับพี่ เบรกโฮ ตัวนี้ยังมีฟังก์ชันเบรกโฮแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะ จะลองกดดูนะโอเค อันนี้เราจะกดฟังก์ชันเบรกโฮแล้วสังเกตก็จะหน้าจอก็จะโชว์นะ อ๋อ สีขียวๆ เราสามารถถอนเท้าได้เลยใช่ไหม ได้อันนี้ตำแหน่งเรายังดูอยู่ที่เกียร์ดีอยู่ใช่ปะปกติมันจะต้องรถจะต้องมีการเคลื่อนตัวไป แต่ว่าพอเรากดฟังก์ชันเบรกโฮปุ๊บเนี่ยสังเกตนี่คือถอดเท้าแล้วนะครับซึ่งระบบเบรกโฮก็จะทำงานละ
เขาก็จะหยุดรถให้เรานะฮะซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยลดการเวลาเท้าขวาเนี่ยเราก็สามารถถอนเท้าจากคันเร่ง เมื่อย ได้ เมื่อยล้านี่จังหวัดไหนคะพี่ เมื่อยล้า อ๋อโอเคได้ เหนื่อยฮะเหนื่อย เหนื่อย เขาเรียกเหนื่อยอย่าง แล้ว นี้ แตะคันเร่ง โอเคทีนี้สมมติที่กรณีนี้มันทำงานอยู่ปุ๊บไฟแดงปุ๊บเราก็จะไปละไปเราก็จะเราก็จะไปแล้วก็เข้าสู่การขับขี่ปกติแต่ว่ายังไม่ออกจากฟังก์ชันที่เป็นเบรกโฮนะ นี้เรายังอยู่ในฟังก์ชันเบรกโฮอยู่สมมติว่าข้างหน้าเราจะเป็นไฟแดงเนี่ยเดี๋ยวเราก็อันนี้สมมติคนข้างหน้าเป็นไฟแดงเราก็จะหยุดปุ๊บหยุดปุ๊บระบบเบรกโฮก็จะทำงานอีกครั้งหนึ่งก็คือช่วยหยุดรถให้เรานะฮะโดยที่ผมถอนคันเร่งละเนี่ยถอนเท้าออกละนะครับระบบเบรกโฮก็จะทำงานละปุ๊บไฟเขียวไปละเราก็จะขับออกตัวรถปกติมันก็จะหน่วงนิดนึงนะฮะแต่ก็รถก็จะเคลื่อนตัวปกตินี่ก็ขับไปตามปกติ ซึ่งเราก็จะไม่ใช้เบรกโฮละเราก็จะกดออกปุ๊บสังเกตหน้าจอก็จะว่างๆละไม่มีอะไรนะครับก็คือขับสู่โหมดปกติได้ละอันนี้ดีมากนะครับสำหรับการใช้รถขับขี่ในเมืองมันจะช่วยให้เราเนี่ยขับรถได้สบายๆนะครับก็ไม่เมื่อยเท้านะครับ ไงคะคุณผู้หญิงยังนั่งแล้วรู้สึก จะหลับแล้ว สะบักมันเพลินๆเนาะมันเงียบมันฟังได้เรื่อยๆ แล้วเรารู้สึกว่าเบาะกว้างมากนะ ใช่ไหม เบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองอีกอันหนึ่งก็คือฟังก์ชันที่เป็นกล้องหลังเราดูว่ากล้องมันจะชัดไหมใสไหม เราจะเข้าถึงถอยหลังนะฮะถอยนะครับสังเกตหน้าจอมันจะกว้างขึ้นเนาะกว้างขึ้นกว่ารุ่นอื่นทุกรุ่นเนี่ย เส้นถ่ายก็โค้งตาม ใช่ก็จะโค้งแต่นี่เราจะบิดพวงมาลัยมันก็จะโค้งตามพวงมาลัยนะสังเกตดูแล้วก็ถอยได้ง่ายขึ้น กับคนที่ถอยหลังเข้าซอง ถอยบ่อยๆขับขี่ในเมืองเนี่ยไปตามห้างตามตึกชันๆแคบๆอะไรเงี้ยก็ดูแลง่าย มุมมองกล้องยังมีทั้งหมด3มุมมอง มีสามเหมือนเดิมค่อยปรับพวงมาลัยนิดนึงโอเคก็ตรง โอ้ถ้าเกิดตรงปั๊บมันก็จากส้มก็จะกลายเป็นเหลืองนะคะมันก็จะได้ในเรื่องของ มีสีเตือนด้วย คอยแบ่งถ้าเกิดว่าเรามีการเลี้ยวพวงมาลัยก็จะเป็นสีส้ม พอรถตรงเลี้ยวล้อตรงปั๊บก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ อันนี้ โอ้มันเป็น อั ฟังก์ชันที่ช่วยได้เยอะเลย ถอยแล้วเราอยากจะดูให้มันชัดขึ้นดูว่ามี อะไร ข้างล่างพื้นอะไรซึ่งเราอาจจะเมื่อกี้มุม310เราอาจจะมองไม่เห็นบ้างอย่างเงี้ยอันนี้ก็ปรับที่มองที่เป็น310หรือว่าจะปรับแนวลึกเลยก็ได้ ว้าวบางทีนี่ค่ะเห็นเท้าแล้ว เห็นไหมบางทีถอยหลังเข้าห้างแล้วพี่เนาะแล้วก็กลัวจะไปจ้ากันข้างหลังไหมก็ใช้ปรับ พวกอะไรนะเขาเรียกหมอน เขาเรียก รองหรือว่า ตัวหนอน อะไรเงี้ย ว่ามันจะไปชนไหมอะไรเงี้ยก็ดูจากตรงนี้ได้นะคะ ได้เรียบร้อย ดังนั้นมันได้หลากหลายรูปแบบจริงๆนะ โอเคเราออกตัวกันใหม่ โอเควันนี้นี่คือจัดเทสให้ดูเต็มๆเลยเนาะเพราะว่าตอนที่อยู่ในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยทั้งในส่วนของความแบบว่าสนใจเนาะแต่ละท่านก็จะมาลุมที่ตัวรถแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ลองนั่งหรือลองดูรายละเอียดโดยรวมเต็มๆของตัว 1.5 เทอร์โบคือหลักๆของตัวเครื่องยนต์เนี่ยมัน 1.5 นะคะแต่จะบอกว่าแรงม้าเนี่ยเยอะมากนะคะแล้วยังมีเจ้าตัวเทอร์โบเข้ามาเสริมด้วยนะคะ ลองวิ่งไม่ถึงนะครับก็ได้แค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวจะอันตรายไป ใช่ โดยพื้นฐานเราเทสโดยความเขาเรียกว่าปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวลองเสียงแต่ได้ไหม ได้ โอเค แต่ก็จะเป็นแบบพรีเมียมนะคะ เสียงนุ่มนวล สไตล์ยุโรปนะฮะ โอเค เดี๋ยวชมจุดอื่นๆ ภายนอกตัวรถอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของข้อมูลของการขับนะคะ อาจจะเป็นระยะทางไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าวนให้หลายรอบเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้เข้ามาชมที่โชว์รูมแล้วกำลังตัดสินใจยังไงก็ดูจากคลิปนี้ได้นะคะ ของเราวอง Honda นะคะก็ยินดีนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวอง Honda ทั้ง 4 สาขามีรถ All New Accord ให้ชมแล้วนะคะ เรียนเชิญมาสัมผัสเลยสัมผัส ได้ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราพาชมอุปกรณ์พื้นฐานอื่นๆภายนอกเพิ่มเติมนะคะพี่เจี๊ยบ